เจริญธรรมยามเช้าวันนี้กลับมาพบกันนะในตอนเช้าตี 4:45 นาทีนะกลับมาพบกันเนาะกับบรรยากาศกลางป่านะกระแสแห่งบุญเนาะกระแสบุญเนาะกระแสธรรมเย็นไปสู่จิตใจนะไม่ได้เร่งรีบไม่ได้ไปแข่งขันนะไม่มีอะไรต้องไปไม่มีที่ต้องไปไม่มีอะไรต้องทำนะไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องแข่งขันนะอยู่กับตัวเองนะเรียนรู้ในการรู้สึกตัวนะได้ย้อนกลับมาทบทวนดูใจตัวเองที่มันคล้องคาอยู่นะการปฏิบัติธรรมนะเป็นการย้อนกลับเข้ามาดูจิตใจของตัวเองนะเฝ้าดูความขัดเคืองขัดข้องนะของจิตของใจตนนะเราเองจะเป็นผู้เห็นสมบัตินั้นนะสมบัติที่ซ่อนอยู่ในใจนะแล้วแต่ใครสั่งสมอะไรไว้นะสั่งสมที่สั่งสมไว้สมบัติของแต่ละคนก็เลยแตกต่างกันนะบางคนสะสมความโลภไว้มากใจก็พร้อมที่จะเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ตลอดนะบางคนสั่งสมการยื้อแย่งแข่งขันการต่อสู้เห็นใครก็จะซัดกันอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยนะคุ้นชินกับการดิ้นรนไหมใจที่คุ้นชินกับการดิ้นรนเจออะไรผ่านมาก็จะมีผลกระทบกันเลยนะใจที่คุ้นชินกับการต่อสู้ดิ้นรนใจที่คุ้นชินกับการให้นะใจที่คุ้นชินกับความเสียสละนะสมบัติของใจของแต่ละคนก็เลยแตกต่างกันนะสมบัติที่แตกต่างกันก็เลยแสดงออกแตกต่างกันนะเห็นไหมเสียงหมากัดกันนะก็นอนอยู่ด้วยกันอยู่ดีๆเนาะนอนอยู่ด้วยกันอยู่ดีๆตื่นขึ้นมากัดกันเสยวะ นะหมามันไม่ได้ยับยั้งชั่งใจนะมันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดอะไรผ่านมาปุ๊บไม่ได้ว่าคือมันลุยเลยนะเป็นสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดนะแต่คนเราต่างจากสัตว์ตรงที่เรามีความรู้ที่ลึกยิ่งกว่าคือมีสติสัมปชัญญะที่ลึกกว่านะคนมนุษย์ผู้ประเสริฐผู้ขนขวายสมบัติอันล้ำค่าเด้ผู้เป็นอยู่อย่างประเสริฐมนุษย์ผู้ใดเป็นอยู่อย่างประเสริฐผู้นั้นนะมาแล้วแฟนคลับหน่อยๆทั้งหลายเนี่ย เมื่อกี้ยังกัดกันอยู่เลยนะ นะมนุษย์ผู้เป็นอยู่อย่างประเสริฐนะอย่างไรเรียกว่าเป็นอยู่อย่างประเสริฐนะคือผู้เป็นอยู่โดยปราศจากโทษนะเป็นอยู่โดยปราศจากการเบียดเบียนนะแต่ถ้าเกิดว่ามนุษย์ผู้เต็มไปด้วยโทษเนาะเดี๋ยวก็กระทบกระเทียบเดี๋ยวก็สอดเสียดเดี๋ยวก็ดูหมิ่นเดี๋ยวก็เหยียบย่ำเดี๋ยวก็ทำลายเขานะอยู่ดีก็พูดให้คนนั้นอยู่ดีก็พูดให้เนี่ยเรียกว่ามนุษย์ผู้ประเสริฐ มนุษย์ผู้ประเสริฐกับมนุษย์ผู้ประสาทอยู่ใกล้ๆกันนะแล้วแต่ใครสั่งสมเรื่องราวอะไรไว้ในจิตใจนะสิ่งที่แสดงออกก็แตกต่างกันนะในสังคมของพวกเราทุกวันนี้ก็เห็นไหมปัญหาที่เป็นปัญหาที่ว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างมากมายเลยคือปัญหาโรคซึมเศร้า
นะโรคซึมเศร้าโรคซึมเศร้านะมันทุกข์นะมันหาที่พึ่งไม่เจอปัญหาของโรคซึมเศร้าคือไม่รู้จะพึ่งอะไรหาที่พึ่งไม่เจอมองอะไรมันมีแต่ความโศกเศร้าลำพึงลำพันไปมองอะไรไร้ความหมายไปหมดแม้กระทั่งไม่มีอะไรเลยที่จะเป็นที่พึ่งได้นะด้วยพิษของเศรษฐกิจด้วยพิษของสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันนะเศรษฐกิจที่แข่งขันกันรุนแรงนะความโลภนี่เป็นเพลิงของความโลภนะมันเป็นผลกระทบชิ่งนะความโลภการยื้อแย่งแข่งขันเห็นไหมทำให้ผู้ปกครองเนี่ยต้องไปดิ้นรนต่อสู้จนไม่ได้ย้อนกลับมาดูจริงๆแล้วก็ไม่อยากจะทอดทิ้งนะจริงๆแล้วไม่ได้อยากจะทอดทิ้งครอบครัวอะไรไปนะแต่ว่าเราอยู่เฉยๆมันก็ไม่สามารถจะหาอะไรมาประคับประคองหรือบรรเทาในการดำเนินชีวิตไปได้นะก็ต้องออกไปแสวงหาในที่ที่มีการแข่งขันนะตรงไหนมีทรัพย์ก็ไปแสวงหาด้วยหวังว่าจะได้รับสมบัตินั้นกลับมาบรรเทาทุกข์เนาะกลับมาเลี้ยงชีพนะบรรเทาทุกข์พอประทังชีวิตไปได้เนาะก็มาส่งสิ่งแรกที่พ่อกับแม่พึงกระทำเห็นไหมส่งให้ลูกมีการศึกษาโอ้แม้ไม่ได้อยู่ก็ส่งให้ลูกมีการศึกษาให้ไปโรงเรียนนะด้วยความปรารถนาอย่างยิ่งว่าวันหนึ่งลูกเราจะเติบโตขึ้นมานะวันหนึ่งลูกเราจะต้องเติบโตขึ้นมาและสามารถพึ่งพาตัวเองได้ด้วยวิชาความรู้นะที่พ่อกับแม่ต่อสู้มาทั้งชีวิตก็ไม่สามารถทำได้อย่างน้อยๆให้ลูกเราได้มีความรู้หน่อยว่าอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ว่าลูกๆทุกคนนั้นน่ะจะเห็นการต่อสู้ดิ้นรนนั้นเนี่ยจะเป็นบันไดในการเรียนรู้ให้ในการพัฒนาชีวิตตัวเองให้ประกอบไปด้วยความรู้น้อยคนจริงๆนะที่จะรู้จักคุณค่าของการศึกษารู้จักประโยชน์นะเมื่อเช้าเห็นข่าวเด็กอะไรนะเด็กอายุ13เป็นลูกกำพร้าใช่ไหมเด็กอายุ13เป็นลูกกำพร้าเลี้ยงน้อง4 คน13ก็จะอยู่ที่ป.6 หรือม.1นะกำลังศึกษาอยู่นะต้องทำงานเลี้ยงน้องๆอีก4 คนนะคล้ายๆกับไม่มีผู้ใหญ่ดูแลแล้วเห็นไหมสมบัติของคนเกิดขึ้นมานะแต่ว่าเขาได้รับการช่วยเหลือเรียกว่าน้ำใจจากเพื่อนมนุษย์จากคนที่เขามีโอกาสเขาหยิบยื่นให้นะตอนนี้เด็กคนนั้นเรียนจบโรงเรียนนักเรียนนายร้อยนะถ่ายรูปรับถ่ายรูปตอนจบเนาะก้มกราบคนที่หยิบยื่นความช่วยเหลือเห็นแล้วน่าประทับใจมากเห็นไหมบางคนเนี่ยเกิดขึ้นมาคือมันเหมือนกับว่ามันไม่มีโอกาสเลยนะแต่ด้วยใจที่ต่อสู้ใจที่มองใจที่ต่อสู้ใจที่เป็นนักสู้นะก็ดิ้นรนมาต่อสู้อดทนเอานะอดทนต่อสู้ไปก่อนอดทนต่อสู้ไปก่อนถ้าเราไม่ได้ไปทำโทษเนอะไหมถ้าเราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนน่ะสมบัติที่อยู่ในใจเราเนี่ยมันจะเปล่งประกายออกมานะสมบัติที่เราจะต้องมีไว้ในใจเลยนะคือความซื่อสัตย์สำหรับเราเองมองเห็นจุดนี้เป็นจุดที่สร้างคุณค่าให้กับคนคนนั้นที่มีความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์ความซื่อตรงที่เราไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนบิดามารดาไม่เบียดเบียนสังคมนะถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่เอาไม่ขโมยของนะมีความซื่อสัตย์มีความรักมีความหวงแหนในความเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐของตนนะไม่ใช่มนุษย์ผู้ประเสริฐมนุษย์ผู้ประเสริฐก็มันก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป
เขาเรียกว่าความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณของคนไม่เท่ากันนะเราก็เลยจะเห็นความหลากหลายหรือความแตกต่างของมนุษย์นะที่มีผลแห่งกรรมแตกต่างกันสังเกตดูไหมจากเด็กคนหนึ่งนะที่ไม่มีบิดามารดาที่ต่อสู้เลี้ยงน้องมาโดยลำพังนะจนวันหนึ่งตอนนี้เขาได้เรียนจบโรงเรียนในร้อยนะเป็นที่พึ่งนะยิ่งคุณธรรมแก่กล้ามากก็ยิ่งเป็นที่พึ่งได้วงกว้างมากออกไปวงกว้างมากออกไปนะขึ้นอยู่กับกรรมของเขาขึ้นอยู่กับหัวใจของเขาที่สั่งสมสมบัติอะไรเอาไว้ด้วยนะมันยังไม่จบเนาะชีวิตของคนเรามันยังไปต่อเห็นไหมเรียนจบโรงเรียนในร้อยแล้วหวังพึ่งได้หรือยังนั่นเห็นไหมเรามองย้อนกลับไปถึงบิ๊กต่างๆนะที่เป็นข่าวอยู่โอ้ขนาดบิ๊กไม่ใช่คนเดียวกันนะเห็นไหมแต่ถามว่าเมื่อความโลภครอบงำจิตใจแล้วมันก็ไม่แน่เมื่อความโลภเมื่อความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธได้ครอบงำจิตใจแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเบียดเบียนคนก็มีเพิ่มขึ้นอีกนะโอกาสที่จะทำร้ายเขาโอกาสที่จะประทุษร้ายผู้อื่นก็มีเพราะถ้าเราไม่ได้ศึกษาในการอบรมจิตใจเวลาที่เราเติบโตไปแข่งขันนะกับคนในโลกเนี่ยเราจะไปเจอผัสสะต่างๆนะรูปอันสวยงามนะเสียงอันไพเราะเนี่ยกลิ่นอันหอมหวนสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องหลอกล่อนะเมื่อไรก็ตามที่เรามีความปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อไรก็ตามที่ตัณหานั่นนะเมื่อไรก็ตามที่ตัณหามันครอบคลุมจิตใจของผู้นั้นย่อมสูญเสียความเป็นตัวเองย่อมสูญเสียหลักคือลืมตัวไปเลยนะนี่คือจุดอ่อนของมนุษย์นะมนุษย์จะหลงทางนะตอนที่ถูกพิษของอสรพิษร้ายฉกกัดนะความสวยงามเสียงอันไพเราะกลิ่นอันหอมหวนนี่แหละเป็นเครื่องหลอกล่อนะให้คนที่ถ้าไม่ได้อบรมจิตใจดีแล้วเนี่ยเข้าใจว่าโลกมันสวยงามก็จะนะมีโอกาสนะตาบอดหูหนวกเข้าใจผิดหลงผิดนะหนทางที่จะทำให้เราผ่านพ้นกับอุปสรรคต่างๆไปได้ก็คือปัญญาปัญญาคืออะไรปัญญาเปรียบเสมือนกับมีดที่คมนะยิ่งปัญญาเฉลียวฉลาดมากเนี่ยมีดที่คมเนี่ยมันจะชำแหละแทงออกนะคือจะรู้เห็นนะรู้แจ้งแทงตลอดนะคือผู้มีปัญญาท่านก็เลยสอนให้เราอบรมเพาะบ่มนะอบรมเพาะบ่มจิตตภาวนาเพื่อส่งเสริมกำลังของสติปัญญาให้มีความแหลมคมมีความเฉลียวฉลาดนะปัญญาเลยสำคัญมากในการดำเนินในวัฏจักรนี้นะบางคนเนี่ยเกิดขึ้นมาในตระกูลมั่งคั่งร่ำรวยไม่มีอะไรทำเนาะซื้อยาเสพติดมาสูบเนาะเสียผู้เสียคนไปแล้วก็ไปเบียดเบียนคนนั้นเบียดเบียนคนนี้เห็นไหมชาติกำเนิดที่ต่างกันนะพฤติกรรมก็แตกต่างเพราะสมบัติของจิตใจที่ต่างกันเอาทำไมคนดีๆไม่ไปเกิดให้เป็นผู้มีทรัพย์มียศบ้างมีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะท่านว่าบุคคลที่เกิดขึ้นมาในตระกูลมั่งคั่งร่ำรวยเป็นผู้ที่รู้จักให้ทานรักษาศีลฟังธรรมนะท่านว่าบุคคลที่สว่างมานะท่านก็สว่างไปมีอยู่บุคคลที่เกิดขึ้นมาในตระกูลมั่งคั่งร่ำรวยมียศมีเดชมีอำนาจนะแต่เป็นผู้ที่ไม่รู้จักทานไม่รู้จักรักษาศีลไม่รู้จักเข้าหาบัณฑิตเพื่อฟังธรรมนะแม้จะสว่างมาแต่เขาก็มีความมืดเป็นที่ไปนะ
บางคนที่เกิดขึ้นมาในตระกูลที่ยากจนข้นแค้นนะเป็นผู้ที่รู้จักให้ทานผู้ที่รู้จักรักษาศีลนะเข้าหาบัณฑิตเพื่อฟังธรรมท่านเหล่านี้มืดมาแต่เขาก็มีแสงสว่างเป็นที่ไปนะบุคคลบางจำพวกก็เกิดขึ้นมาในตระกูลที่ยากจนข้นแค้นแล้วทุกข์ยากลำบากแล้วก็ไม่รู้จักทานก็มีนะไม่รู้จักรักษาศีลไม่รู้จักเข้าหาบัณฑิตเพื่อฟังธรรมก็มีท่านเหล่านี้มืดมาเขาก็มีความมืดเป็นที่ไปนะสิ่งเหล่านี้มันย้อนกลับมาสอนเราในการมุ่งออกไปศึกษาหาสมบัตินะสมบัติอันล้ำค่าที่แท้จริงแล้วก็คือหัวใจตัวเองนะไม่มีอะไรจะเลิศเลอมีค่าเท่ากับจิตใจของตัวเองนะต่อให้เราไม่หลงเหลืออะไรเลยแต่เรายังมีศรัทธาอยู่กับตัวเองเราไม่เบียดเบียนผู้อื่นเราตั้งอยู่ในธรรมอดทนพอมันขี้คายไปมันผ่านพ้นกับอุปสรรคขวากน้ำไปเรื่อยๆนะมันก็เหมือนกับพื้นแผ่นดินนะบางจุดมันก็เต็มไปด้วยโคลนสกปรกลงไปก็สกปรกนะบางจุดมันก็มีอัญมณีนะมีเพชรมีพลอยมีสควอตใช่ไหมสิ่งต่างๆมันแทรกอยู่นะแล้วแต่สมบัติคนเราก็เหมือนกันคนเราก็เหมือนกันนะอยู่นะสมบัติที่แตกต่างกันสั่งสมที่แตกต่างกันการสั่งสมสมบัติในการค้นขวายแตกต่างกันนะคนทุกวันนี้เราก็เลยมีอาการป่วยเยอะเพราะอะไรเพราะขาดการอบรมจิตตภาวนานะเพราะขาดการสร้างเสริมสมบัติเข้าสู่จิตใจนะโดยพิษของเศรษฐกิจนะทุกวันนี้เนาะเศรษฐกิจนะข้าวยากหมากแพงโอ้ยจะหากินแต่ละอย่างจะขยับขยื่นจะขยับตัวแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้เงินทั้งนั้นเลยนะทำอะไรก็ต้องใช้เงินทั้งนั้นเลยนะในการเป็นอยู่ต่อสู้ในการแข่งขันในสังคมนะที่เต็มไปด้วยการยื้อแย่งแข่งขันเพลิงของความโลภนะทำให้สรรพสัตว์เนี่ยยื้อแย่งแข่งขันกันนะความโลภนะคนทุกวันนี้ก็โอ้อากาศก็เป็นพิษนะมลพิษมลภาวะนะอากาศเป็นพิษน้ำก็เป็นพิษอาหารเป็นพิษเนาะยาฆ่าแมลงฉีดพ่นไปล้างยาฆ่าแมลงล้างอุปกรณ์ก็ล้างในน้ำก็เป็นพิษอาหารที่เขาฉีดก็เป็นพิษอากาศก็เป็นพิษนะคนก็ป่วยกันนะป่วยทางจิตนะแต่ถ้าเราออกไปแสวงหาที่พึ่งโดยเราไปคาดหวังด้วยความไม่รู้เนาะเราก็จะใช้เวลามากนะนานมากสิ่งที่เราทำได้ในเบื้องต้นนั้นก็คือรู้สึกตัวขึ้นมาก่อนนะสิ่งที่เราพอทำได้คือความรู้สึกตัวนะเรียกว่ามีสตินะเฝ้าสังเกตดูนะให้ใจเราเนี่ยมีความฉลาดในการเรียนรู้นะฝึกสติฝึกความรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วก็มีความฉลาดในการเรียนรู้คือการเปิดใจในการศึกษาอย่าเพิ่งเชื่ออะไรโดยง่ายนะแล้วก็อย่าเพิ่งคัดค้านอะไรเพราะตัวเองยังไม่รู้ไม่งั้นมันจะพลาดโอกาสในการศึกษาสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวขึ้นมาเฝ้าสังเกตเรียนรู้ด้วยใจที่เป็นกลางนะไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลาเปิดใจในการศึกษาในสิ่งที่จะเกื้อกูลประโยชน์ต่อชีวิตเมื่อเรารู้สึกตัวขึ้นมาชัดดีแล้วอะไรที่จะเกื้อกูลประโยชน์ต่อชีวิตในการดำเนินไปสิ่งที่เกื้อกูลประโยชน์ต่อชีวิตเราสิ่งแรกเลยก็คือน้ำใจของบิดามารดานะผู้ที่คอยโอบอุ้มประคับประคองให้เราเติบโตผู้ที่เขาขนขวายไปทำงานอย่างหนักนะ
หาเงินมาจ่ายค่าชุดนักเรียนค่าเทอมค่าหนังสือค่าอาหารการกินด้วยความหวังว่าจะเห็นลูกเติบโตขึ้นมานะเป็นที่พึ่งให้กับพ่อกับแม่ได้นะถ้าลูกคนไหนมีจิตสำนึกของความกตัญญูกตเวทีนะลูกคนนั้นก็จะอดทนรับผิดชอบนะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้บิดามารดาเดือดร้อนไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนนะด้วยทางแห่งศีลธรรมนะไม่ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้เรียกว่าขโมยไม่ประทุษร้ายผู้อื่นไม่กล่าวร้ายผู้อื่นนะไม่พูดกระทบกระเทียบผู้อื่นไม่สอดเสียดไม่ดูหมิ่นเนาะเป็นการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตไปโดยสุจริตนะความโลภนะคืบคลานก็เรียนรู้ในการสลัดคืนคือไม่คิดอยากได้ของเขาไม่คิดอาฆาตพยาบาทผูกโกรธไม่คิดนะยินดีในของมึนเมาไม่คิดที่จะทำลายสติปัญญาของตนให้เสื่อมถอยนะเป็นการตั้งหลักของคนที่มีจิตสำนึกของความกตัญญูกตเวทีในเบื้องต้นนะคนที่มีความกตัญญูกตเวทีในเบื้องต้นนั้นจึงมีความอดทนในการต่อสู้ในการดำเนินชีวิตนะทำให้ท่านเหล่านั้นฝ่าฟันอุปสรรคมาได้เรื่อยๆเพราะจิตสำนึกของความต่อสู้ความอดทนฝ่าฟันกับอุปสรรคนั้นทำให้จิตใจดวงนั้นแข็งแกร่งขึ้นเห็นไหมเหมือนเด็กที่เล่าให้ฟังนะเด็กอายุเด็กอายุ14ใช่ไหมเลี้ยงน้องอีก4 คนเลี้ยงเนาะเลี้ยงน้อง11นะเลี้ยงน้องอีก4 คนนะบางคนนี่เกิดขึ้นมาในบ้านคนรวยแล้วแต่จิตใจอ่อนแอนะเพราะไม่รู้อะไรเกื้อกูลประโยชน์ต่อชีวิตนะเพราะไม่รู้เลยไม่ได้สนใจอะไรล่องลอยไปตามอารมณ์นะบางคนเนี่ยเกิดขึ้นมาในความพรั่งพร้อมนะความอุดมสมบูรณ์แต่จิตใจอ่อนแอสมบัติแตกต่างกันนะสมบัติก็คือจิตใจนั่นเองนะสมบัติก็คือจิตใจก็คือสมบัติก็คือหัวใจนั่นเองที่แตกต่างกันการหมุนไปในสรรพสัตว์ในโลกนี้เนาะมันก็เลยเป็นไปตามสมบัตินะของการสั่งสมสมบัติของใครของมันเรื่องราวของชีวิตหนึ่งนะความอดทนเนี่ยสำคัญนะความอดทนนี่สำคัญนะพูดถึงความอดทนก็นึกถึงเรื่องราวในสมัยที่พระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญบารมีเนาะขันติวาทีพวกเราในที่นี้อาจจะเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้างแล้วนะบางคนก็อาจจะไม่รู้จักนะขันติวาทีนะผู้ถือความอดทนนะขันติวาทีนะผู้ถือความอดทนนะผู้มีความเคารพคือถือความอดทนเนี่ยเป็นคุณธรรมคือเป็นผู้ที่เชิดชูความอดทนนะเรื่องราวมันมีอยู่ว่านะมีพราหมณ์ผู้หนึ่งเกิดในตระกูลเศรษฐีนะพราหมณ์เนี่ยเป็นพราหมณ์มหาศาลนะมีสมบัติมากนะแต่ว่าท่านเนี่ยได้เห็นพ่อกับแม่เนี่ยจากไปแล้วก็ไม่สามารถนำสมบัตินี้ไปด้วยได้นะท่านเหล่านี้ไม่สามารถนำสมบัตินะไปด้วยได้ทิ้งทุกอย่างไว้ให้เป็นมรดกจนมาถึงท่านมองว่าแม้แต่พ่อกับแม่ที่ขนขวายแสวงหามาแต่ก็ไม่สามารถนำทรัพย์สมบัติทั้งหลายนี้ไปด้วยได้ท่านก็เลยมีความคิดอยากจะทำให้สมบัตินี้เป็นสมบัติที่ฝังลงสู่จิตใจเป็นสมบัติที่ฝังลงสู่จิตใจท่านก็เลยนำสมบัติเนี้ยไปสร้างคุณค่าให้กับจิตใจนะนำสมบัตินี้ไปสร้างคุณค่าให้กับจิตใจคือเป็นสมบัติที่ฝังลงสู่จิตใจสร้างคุณค่าให้กับใจท่านก็เอาไปทานนะทานให้เกิดประโยชน์ต่อคนต่อทาสต่อบริวารทั้งหมดแล้วท่านก็ไปประพฤติพรหมจรรย์นะ
ท่านไปประพฤติพรหมจรรย์ก็ไปอาศัยอยู่ในป่าวันหนึ่งท่านนึกขึ้นว่าเราน่าจะไปบิณฑบาตอยากจะกินอยากจะฉันรสเค็มรสเปรี้ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะก็เดินเข้าไปตอนนั้นมันเป็นเขตอุทยานนะเราจำชื่อเมืองไม่ได้นะแต่พระเจ้ากลาปุเป็นเจ้าเมืองนะเรียกว่าเป็นพระราชานะพระเจ้ากลาปุนะเป็นเจ้าเมืองนะในเขตวนอุทยานนั้นนะในเขตอุทยานนั้นท่านก็เสนาบดีนะท่านเสนาบดีนี่เห็นในอิริยาบถของสมณะรูปนี้นะของพราหมณ์รูปนี้เห็นแล้วแบบศรัทธานะมีความสงบยื้อย่างสำรวมคือเป็นคนที่มาจากตระกูลคือเป็นผู้มีชาติตระกูลนั่นแหละนะเป็นคนเป็นผู้แบบเป็นเศรษฐีนะเป็นพราหมณ์มหาศาลนะมีชาติตระกูลดีนะผิวพรรณดีมีกิริยามารยาทสงบสำรวมเห็นแล้วน่าเลื่อมใสนะเสนาบดีก็เลยเอาอาหารเข้าไปอุปถากแล้วก็นิมนต์ให้อยู่ในบริเวณแถวๆนี้นะบริเวณแถวๆอุทยานนะให้อยู่แถวๆนี้ผมจะคอยดูแลผมจะคอยอุปถากนำอาหารข้าวปลาอาหารมาถวายให้ท่านอยู่ที่นี่เถิดว่าอย่างนั้นนะวันหนึ่งนะพระเจ้ากลาปุนะเสวยน้ำจันทร์ถ้าพูดภาษาเราก็กินเหล้าเมานะเมาเหล้าอยู่ในพระราชวังเนาะเมาเหล้าแวดล้อมไปด้วยนางสนมเล่นดนตรีนางฟ้อนรำเต็มไปหมดนะเมาเหล้าหลับเผลอหลับไปนะพอระลึกขึ้นมาได้นะพวกนางสนมพวกนางฟ้อนรำเขาก็อยากจะไปรีแลกซ์บ้างนะเล่นดนตรีมาทั้งวันทั้งคืนนะพระเจ้ากลาปุสนุกสนานลื่นเริงขึ้นเคงจนเผลอหลับไปเขาก็เลยพากันทิ้งพวกอุปกรณ์การดนตรีนะทิ้งไว้แล้วก็พากันไปเดินเล่นที่อุทยานนะไปเดินเล่นผ่อนคลายรีแลกซ์ก็ไปเจอกับพราหมณ์ขันติวาทีก็เลยพากันไปแวดล้อมอยู่ในอุทยานนะพระเจ้ากลาปุตื่นขึ้นด้วยทำไมมันเงียบเหงามันทุกคนไม่เล่นดนตรีประโคมโกรธนะโกรธเกี้ยวกาดว่างั้นเถอะโกรธทรงกิ้วนะก็เลยถามว่ามันเป็นไหนกันหมดนะพวกนี้มันเป็นไหนกันหมดนี่ว่างั้นเห็นไปทางอุทยานกำลังแวดล้อมพราหมณ์ผู้หนึ่งอยู่ว่างั้นฟังขึ้นแล้วก็ของขึ้นเลยว่างั้นเถอะมานะไปหาซะหน่อยละนะไปหาบุกไปหาเลยเนาะพอไปถึงปุ๊บนี่คนแตกหนีหมดนะเพราะว่าแกเป็นคนดุร้ายนะพระราชาคนนี้เป็นคนดุร้ายนะพากันแตกหนีหมดเลยนะเหลือแต่พราหมณ์นะขันติวาทีก็เลยถามท่านเป็นพราหมณ์นะท่านถืออะไรว่างั้นเราถือความอดทนท่านว่านี้ข้าพเจ้าถือความอดทนความอดทนเป็นยังไงพระเจ้ากลาปุถามความอดทนก็คือความอดทนต่อความยากลำบากความอดทนนะต่อคำพูดสอดเสียดคำพูดดูหมิ่นอดทนต่อคำพูดประหัตประหารนะยินดีต่อความไม่โกรธว่าอย่างนี้คือใจเนี่ยอดทนยินดีต่อความไม่โกรธนะถ้าอย่างนั้นเราจะลองว่าอย่างนั้นก็เรียกให้เขาเรียกอะไรล่ะเพชฌฆาตผู้ฆ่าโจรมาพร้อมกับแส้ให้ฟาดลงไปว่างั้นลากออกมาลากพามาแล้วก็ฟาดลงไปนะที่หลังนะผิวหนังนี่แตกเลยนะผิวหนังนี่แยกออกจากกันปึ๊กปริเลือดนี่อาบลงมานะฟาดนะ200ฟาด
ก็เป็นแส้ที่มันมีหนามด้วยนะฟาดแต่ละครั้งเนี่ยผิวหนังแตกออก โอ้เลือดนี่อาบลงไปนะพระราชาท่านก็เลยถามว่าท่านยังถืออะไรอยู่ว่าอย่างนั้นถามด้วยความแน่ใจอยากจะรู้ว่างั้นข้าพเจ้าก็ยังถือความอดทนอยู่นะอดทนต่อการประทุษร้ายว่าอย่างนั้นพระราชาเลยบ้าโถนะถ้าอย่างนั้นเราจะร้องว่าอย่างนั้นนะสั่งเพชฌฆาตผู้ฆ่าโจรมาตัดมือตัดเท้าของพราหมณ์นะตัดมือตัดเท้าเนี่ยเลือดนี้พุ่งออกนะเหมือนหม้อที่รั่วไหลออกนะตัดมือเสร็จแล้วก็ตัดเท้าด้วยทั้งสองข้างเลือดก็พุ่งออกทั้งมือทั้งเท้าเลือดอาบหลังนะเลือดอาบนะท่านถืออะไรอยู่ว่าอย่างนั้นท่านถืออะไรถามย้ำนะข้าพเจ้ายังยกย่องสรรเสริญความอดทนว่าเป็นเลิศนะอดทนต่อความไม่โกรธว่าอย่างนั้นพระราชาได้ยินงั้นก็สั่งให้เพชฌฆาตผู้ฆ่าโจรตัดหูตัดจมูกนะเลือดนองเต็มสถานที่แห่งนั้นเปรียบเสมือนกับสถานที่ฆ่าโคนะเลือดนี่อาบนองพื้นเลยนะพระราชาก็ถามว่าท่านยังถืออะไรอยู่ท่านก็เลยพูดขึ้นนะขันติวาทีท่านก็เลยปราลบหรือพูดขึ้นมาว่าท่านเข้าใจว่าความอดทนของข้าพเจ้าอยู่ที่ผิวหนังอย่างนั้นหรือเปล่าเลยท่านเข้าใจว่าความอดทนของข้าพเจ้าอยู่ที่ปลายมือปลายเท้าอย่างนั้นหรือเปล่าเลยท่านเข้าใจว่าความอดทนอยู่ที่จมูกปลายจมูกหรือปลายหูของข้าพเจ้านี้เปล่าเลยนะความอดทนของข้าพเจ้าอยู่ในใจของข้าพเจ้านะพูดอย่างนั้นเสร็จปุ๊บพระราชาก็เชิญท่านสรรเสริญความอดทนของท่านไปเถอะแล้วก็เหยียบที่ยอดอกกระทืบซ้ำทีหนึ่งแล้วก็เดินจากไปนะท้องฟ้านี่แปรปรวนโกลาหลเลยนะท้องฟ้านี่ลมกันโชกมาเลยแปรปรวนโกลาหลพายุโหมเข้ามาท้องฟ้านี่เมื่อจากที่อุทยานที่เคยน่าอยู่เนี่ยโหมนะเสนาบดีเห็นอย่างนั้นกระเทือนหัวใจนะรวบรวมเอามือรวบรวมเอาเท้ารวบรวมเอาปลายจมูกรวบรวมเอาหูมากองรวมกันเนาะเลือดก็อาบทั่วร่างกายเห็นสถานการณ์เห็นอากาศนี่แปรปรวนโกลาหลก็เลยพูดกับท่านพราหมณ์ว่าท่านอย่าได้ทำให้บ้านเมืองชิบหายเลยหากท่านจะโกรธขอให้ท่านโกรธพระราชาเถิดว่าอย่างนั้นพระราชาเป็นผู้สั่งลงทันถ้าหากท่านจะโกรธขอให้ท่านโกรธพระราชาเถิดว่าอย่างนั้นนะพราหมณ์ก็ได้ยินพราหมณ์บอกว่าพระราชาผู้สั่งลงทันข้าพเจ้าขอให้พระราชาองค์นั้นมีความเจริญข้าพเจ้าไม่โกรธเลยขอให้พระราชาองค์นั้นมีความเจริญรุ่งเรืองไปนะพูดไม่กี่คำแล้วท่านก็จากไปก็คือตายนั่นเองนะชาตินั้นนะพระพุทธเจ้าเกิดเป็นขันติวาทีนะชาตินั้นนะคนที่เกิดเป็นพระราชาก็คือพระเทวทัตลองบารมีกันนะเกิดมาลองบารมีกันนะคนที่เป็นคนรวบรวมมือเท้าจมูกหูนะก็คือท่านสารีบุตรนะพระสารีบุตรนะเป็นเสนาอามาตย์ที่อยู่ในเมืองนั้นนี่ความอดทนที่เกิดขึ้นระดับของพระโพธิสัตว์แม้แต่เขาประหารก็ไม่โกรธดูสิฟังแล้วกระเทือนใจเหมือนกันนะฟังแล้วกระเทือนจิตใจท่านเข้าใจว่าความอดทนของข้าพเจ้าอยู่ที่ผิวหนังอย่างนั้นหรือเปล่าเลยท่านเข้าใจว่าความอดทนอยู่ที่ปลายมือปลายเท้าอย่างนั้นหรือเปล่าเลยท่านเข้าใจว่าความอดทนอยู่ที่
ปลายหูหรือปลายจมูกอย่างนั้นหรือความอดทนอยู่ในใจของข้าพเจ้านะข้าพเจ้านะถือความอดทนเป็นผู้ไม่โกรธนะบารมีของพระพุทธเจ้านะสมัยนั้นพระองค์บำเพ็ญเป็นขันติวาทีนะคือเรื่องเราวที่สอนเรื่องความอดทนนะเป็นเรื่องนะพวกเราเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆนะแค่เห็นหน้าเขาไม่ชอบหน้าก็โกรธเขาแล้วมันไม่ได้เรื่องเท่าไหร่นะพวกเรานี่มองเห็นหน้าปุ๊บโกรธแล้ว อะไรวะนะเดินไปถือรองเท้าจอดแค่รองเท้าจอดชนกันนิดหน่อยนะรองเท้าจอดเกยๆกันนิดหน่อย โกรธ อัศมิมานะความถือตัวความสำคัญตัวนะโกรธเรื่องคือเราแบบคือเราไม่มีคุณธรรมที่ครองใจเลยเหรออย่างเงี้ยนะเป็นผู้โกรธง่ายนะต้องเรียนรู้นะเรียนรู้ในความอดทนอดกลั้นเพราะมันเป็นตบะบารมีนะการเสียเปรียบคนนะการเสียเปรียบคนนั่นแหละนะเป็นเมตตาบารมีนะคนที่เสียเปรียบคนได้นั่นแหละคือใจดวงนั้นเริ่มมีบารมีแล้วนะคนที่เสียเปรียบได้คนที่ยอมได้นะคนนั้นก็จะเริ่มรองรับกับบารมีคือใจมันจะกว้างขึ้นหัวใจดวงนั้นจะยิ่งใหญ่ขึ้นนะยอมเสียเปรียบได้ให้อภัยได้นะยอมแพ้ได้นะใจดวงนั้นเนี่ยมันทำลายความสำคัญมั่นหมายความถือตัวทีนี้มันจะมีความคล่องตัวในการศึกษาที่รวดเร็วมีความฉลาดในการเรียนรู้เพราะความถือตัวทำให้เราช้าในการศึกษามันสัมพันธ์กันนะมันสัมพันธ์กันนะความถือตัวเนี่ยทำให้เราเนิ่นช้าในการศึกษานะเดี๋ยวอารมณ์โกรธนะเดี๋ยวเวลาอารมณ์ความพอใจกับครอบงำก็มืดไปเลยเมื่อเรามีความปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็มืดไปเลยนะทิ้งความเป็นตัวเองไปนะเพราะเราไม่สามารถอดทนได้เห็นไหมความอดทนมันก็จะเกื้อกูลต่อผัสสะมาถึงผัสสะผ่านรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเกิดเป็นความยินดีพอใจนะถ้าเราไม่มีความอดทนปุ๊บเห็นไหมก็จะถูกหลอกเห็นไหมข่าวตอนนี้มันมีข่าวขโมยอวัยวะภายในนะข่าวเขาเรียกว่าขโมยอวัยวะภายในไปขายนะมีคนที่เขาต้องการนะเป็นที่ต้องการของเศรษฐีทั้งหลายนะคนที่เขาต้องหาอะไหล่เสริมนะขายกันแพงด้วยเนี่ยทำยังไงเขาถึงจะได้อะไหล่เนี่ยเขาก็เลยเขาเรียกว่าใช้วิธีใช้นกต่อว่างั้นนะใช้สาวๆสวยๆก็ดีมาเป็นนกต่อนะใช้หนุ่มเหมือนนายแบบเป็นนกต่อนะคนที่อ่อนไหวเนาะคนที่ไม่มีสติปัญญาคนที่อ่อนไหวไปตามรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะนะก็มีโอกาสที่จะตกเป็นเหยื่อนะเพราะอินทรีย์อ่อนนั่นเองนะแต่คนที่มีสมบัติคือมีที่พึ่งก็จะเป็นคนที่มีปัญญารองรับเหตุผลที่ตรงต่อความจริงอะไรที่มันไม่สมเหตุสมผลอะไรที่มันได้มาโดยง่ายมันเขาเรียกว่ามันไม่เขาเรียกอะไรมันไม่ make sense คือมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะมันอาจจะเป็นอุบายเป็นเครื่องล่อก็ได้อาจจะเป็นกับดักก็ได้นะเห็นไหมเหมือนหนูกินอะไรเหมือนหนูกินข้าวโพดในโถแหละนั่งกินนะในอะไรในอะไรในถังนะกินข้าวโพดในถังกินทุกวันมากินทุกวันนะมาเมื่อไหร่ก็มากิน
วันหนึ่งกินข้าวโพดหมดถังแล้วนู่นปากถังอยู่ข้างบน ขึ้นไม่ได้ ข้าวโพดเต็มท้องเลยนะบางทีความเมาความเพลินก็เป็นกับดักนะที่ขังตัวเองอยู่โดยที่เราไม่รู้สึกตัวนะบางทีความเพลิดเพลินความมัวเมาเนี่ยก็เป็นเหมือนกับดักนะที่ขังเราไว้โดยที่เราไม่รู้สึกตัวรู้สึกตัวทีหนึ่งก็คือเราติดอยู่โดยที่เราออกไม่ได้นะนี่นะผู้ที่ระวังตัวนะคือผู้ที่ไม่ประมาทรู้สึกตัวผู้ที่ไม่ประมาทนะไม่หลงไปตามเห็นไหมฝั่งทางนี้หรือฝั่งทางโน้นเห็นไหมขอนไม้ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ดูนะไม่หลงไปตามฝั่งทางนี้หรือฝั่งทางโน้นนะไม่หลงไปตามรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสจะวิจิตรพิสดารสวยงามขนาดไหนก็ไม่หวั่นไหวไปตามฝั่งทางโน้นนะก็ไม่หลงไหลอยู่ในฝั่งทางนี้ไม่จมลงในอารมณ์แห่งความพอใจไม่เกยอยู่บนฝั่งคือความถือตัวนะไม้ที่เกยอยู่บนฝั่งคือไม้ที่ถือตัวนะเกยอยู่นะก็คือคนที่ถือตัวนะก็ติดอยู่ในความถือตัวนั้นนะไม่ถูกมนุษย์พาไปนะคือไม่ยินดีพอใจในเพศคฤหัสถ์นะยินดีในการสร้างบ้านสร้างเรือนนะทำงานทำไร่ทำสวนเหมือนชาวบ้านเขานะไม่ถูกมนุษย์พาไปนะก็คือไม่ปรารถนาความเป็นเทพใหญ่บนสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้นะเพราะผู้ประพฤติพรหมจรรย์ บางคนก็มีความปรารถนาอย่างนั้นก็ทำให้เขาติดอยู่นะไม่ติดอยู่ในน้ำวนนะคือไม่วนอยู่ในกามรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสไม่หลงเมาอยู่ในอารมณ์แห่งกามนะไม่เป็นผู้แน่วในนะคือไม่เป็นผู้ปรารถนาลามกนะไม่เป็นผู้เบียดเบียนตนเองไม่เป็นผู้เบียดเบียนผู้อื่นนะเป็นการประพฤติธรรมโดยสุจริตนะเห็นไหมหนทางแห่งการประพฤติพรหมจรรย์ให้ไปถึงเขาเรียกว่าให้ไปสู่มหาสมุทรทะเลหลวงให้เข้าไปสู่รวมกันกับผู้ประพฤติพรหมจรรย์ผู้ที่ถึงฝั่งแล้วเนาะอดทนหน่อยนะพวกเราอดทนต่ออารมณ์ตัวเองนะอดทนต่อคำว่ากล่าวตักเตือนของครูบาอาจารย์ด้วยครูบาอาจารย์ท่านพูดอะไรท่านก็พูดเพื่อเตือนสตินะบางทีครูบาอาจารย์ท่านก็ต้องบางคนก็ต้องใช้แรงหน่อยออกแรงหน่อยนะบางคนเนี่ยพูดดีๆไม่ได้บางคนเนี่ยต้องถีบเลยนะบางคนนี่ต้องฟาดเลยนะต้องออกแรงนะกิเลสมันหยาบเกินไปนะบางทีต้องด่านะบางคนก็พูดดีๆก็ได้อาจารย์บอกดีๆก็ฟังรู้เรื่องแต่ละคนเนาะทำไมอาจารย์พูดกับคนนั้นดีจังเลยนะน้อยใจอาจารย์ไม่พูดดีเหมือนคนนั้นเลยเนี่ยความน้อยใจแล้วใจก็ไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนนั้นกับคนนี้กับคนโน้นนั่นแหละคือความหลงตัวเองนะหลงตัวเองก็อยากจะชื่นชมตัวเองอยากจะให้คนอื่นชื่นชมตัวเองเหมือนตัวเองชื่นชมตัวเองไม่มีคนชมก็ชมตัวเองถ้าอยากให้คนอื่นชื่นชมเราก็ต้องเสียสละนะเราต้องเสียสละให้มากนะต้องอดทนให้มากต้องเสียสละต้องเจริญสติให้มากนะมีปัญญาเนี่ยมีความเสียสละมีน้ำใจนะคนที่เขาได้รับน้ำใจของเราจากความเสียสละของเราเขาจะยกย่องสรรเสริญเองนะเขาจะยกย่องสรรเสริญเองนะยกตัวอย่างนะอุปมานะยกตัวอย่างเนาะเหมือนอุปมานะเหมือนทะเลเนี่ยซัดสายคลื่นปลาดาวขึ้นมาเกยตื้นปลาดาวที่มันเคยอยู่ในทะเลใช่ไหม
มันขึ้นมานอนเต็มเลยมองไปนี่สุดลูกหูลูกตาปลาดาวนี่เต็มฝั่งเลยนะมีชายคนหนึ่งเดินไปเก็บปลาดาวโยนลงเพราะหวังว่าปลาดาวนี้นะจะไม่ต้องโดนแดดนะโยนลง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 ไปโยนลงไปนะก็มีคนเดินผ่านมาเห็นก็เลยถามว่าโอ้ยปลาดาวเยอะขนาดนั้นท่านจะโยนหมดเหรอฮะปลาดาวเยอะขนาดนั้นเกยฝั่งอยู่เนี่ยท่านจะโยนหมดได้ยังไงนะท่านก็เลยจับปลาดาวขึ้นมาตัวนั้นอาจจะไม่ทั้งหมดเนาะแต่มันมีค่ากับตัวนี้ท่านก็โยนต่อมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่มันมีค่ากับปลาดาวที่ถูกโยนลงไปให้อยู่ในนั้นเหมือนกันนะความเสียสละของเราบางทีมันอาจจะไม่ทั่วถึงคนหมู่มากคนทั้งโลกก็ตามนะแต่มันมีค่าต่อคนที่เขาได้รับประโยชน์นะบางทีความเสียสละเล็กๆน้อยๆของเรามันก็จะเกื้อกูลเป็นกำลังที่ขับเคลื่อนไปโดยมหาศาลนะบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวแต่ให้เราลงมือทำไปก่อนทำไปเท่าที่ทำได้ไปก่อนนะมันอาจจะไม่มีค่าต่อทั้งหมดนี้แต่มันจะมีค่าสำหรับตัวที่ตัวนี้ตัวที่นี่ก็โยนตัวนี้ลงไปเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนตัวนั้นเราอาจจะยังทำไม่ได้ไม่ถึงนู้นแต่เราเอาตัวนี้ก่อนนะเป็นไงมีคำถามมาบ้างไหมลำปางหนาวแต่ไม่หนาวเท่าลำพัง นะลำปางก็หนาวอยู่นะตอนนี้ก็มีผ้าห่มมีอะไรอยู่แต่หนาวไม่สู้ลำพังหนาวกว่า ทำไมที่วงกลมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถึงเขียนป้ายติดห้ามข้าม อ๋อทำไมที่ทางเดินจงกรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะทำไมถึงไม่ข้ามใช่ไหมห้ามข้ามมันนะป้ายมีป้ายติดว่าห้ามข้ามเนาะจริงๆแล้วถ้าคนที่ได้ศึกษาอยู่กับครูบาอาจารย์มาเนี่ยอย่าว่าแต่คนเลยนะแม้แต่เทวดาเนี่ยก็ไม่ข้ามแม้แต่เทวดาเนี่ยก็ไม่กล้าข้ามทางเดินจงกรมนะทีนี้ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังนะพอครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังท่านบอกคือเป็นสถานที่บำเพ็ญเนี่ยถ้าจะพูดก็คือเป็นสถานที่ที่น่าเคารพนะถ้าเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือสถานที่ท่านประสูติตรัสรู้นะปรินิพพานเป็นสถานที่ที่ถูกยกขึ้นว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าผู้ใดที่คิดถึงพระพุทธเจ้าเมื่อได้ไปเห็นสถานที่แห่งนั้นก็จะเกิดความปราโมทย์อยู่ในใจของท่านเหล่านั้นทางเดินจงกรมก็เหมือนกับตัวแทนของครูบาอาจารย์เหมือนกันนะทางเดินจงกรมเนี่ยคือถ้าคนที่ได้อยู่กับครูบาอาจารย์ได้ศึกษามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าไปในสำนักใหญ่ๆเนาะก็จะไปเห็นสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ครูบาอาจารย์ท่านเดินจงกรมนะพวกเราไม่ควรจะไปเหยียบย่ำหรือเดินข้ามอะไรประมาณเนี้ยการแสดงออกถึงความเคารพนะถึงทางเดินจงกรมนี้ทางเดินจงกรมของผู้ที่สร้างประโยชน์เนาะก็เป็นสถานที่ที่ระลึกถึงคุณท่านนะอันนี้ก็คือเป็นก็เรียกว่า
เขาเรียกว่าบอกเป็นอะไรล่ะเป็นการยกย่องขึ้นมาเนาะเป็นการยกย่องขึ้นมานะเป็นการเคารพในที่ที่ท่านบำเพ็ญจิตตภาวนาในสถานที่แห่งนั้นนะระลึกถึงทีไรนะก็ปลื้มใจนะในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีคนไปหาพระพุทธเจ้าถือดอกไม้ถือของหอมไปเยี่ยมพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จไปอีกเมืองหนึ่งนะพอไปถึงทุกคนเนี่ยแค่ได้เอาดอกไม้ไปวางไว้ที่หน้ากุฏิก็ปลื้มใจยังปีติปราโมทย์ให้เกิดขึ้นอย่างท่วมท้นนะจนดอกไม้นี่เต็มไปหมดเลยนะเพราะทุกคนคิดถึงทุกคนเคารพทุกคนมีความรักมีความแบบอยากจะไปเฝ้าอยากจะไปบูชาเนี่ยทำความเคารพบูชานะท่านเศรษฐีท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีได้เห็นนะก็เลยมาเล่าความนี้ให้กับพระอานนท์ให้รับทราบท่านพระอานนท์นะเวลาที่พระพุทธเจ้าไม่อยู่นะชาวบ้านเนี่ยเขาพากันไปสักการะพระพุทธเจ้าโดยเอาดอกไม้เนี่ยไปวางไว้ที่หน้ากุฏินะก็เลยไปปรึกษากันให้ไปพูดให้พระพุทธเจ้าฟังนะไปพูดให้พระพุทธเจ้าฟังก็เลยนะก็เลยถามพระอานนท์ก็เลยถามว่าชาวบ้านเวลาที่เขาไปสักการะพระพุทธเจ้าเขาก็เอาดอกไม้ไปวางไว้เพียงเท่านั้นก็ยังความปราบปลื้มยังศรัทธาอย่างลงไปสู่ใจของชาวบ้านนะเพียงเท่านั้นเนี่ยจะมีอะไรบ้างที่จะทำให้ที่สามารถสร้างขึ้นมาได้เพื่อให้เป็นสถานที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้านะท่านก็เลยพูดถึงเจดีย์3ประการไงนะธาตุเจดีย์นะบริโภคเจดีย์อะไรก็จะมีเจดีย์ก็คือพระธาตุที่สร้างขึ้นมาก็โดยอาศัยอธิธาตุอย่างเงี้ยนะอธิธาตุสร้างขึ้นมาเป็นเจดีย์เอาไว้ระลึกเป็นอนุสรณ์หรือสร้างเป็นตัวแทนนะหรือสถานที่ที่เป็นตัวแทนนั้นนะหรือในสถานที่ที่เป็นตัวแทนนั้นนะอย่างพระกรรมฐานพวกเราเนี่ยนะอย่างพระสายครูบาอาจารย์นะสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยก็จะยกย่องสรรเสริญสถานที่เดินจงกรมนะสถานที่ท่านเจริญจิตภาวนากุฏิท่านนะของท่านก็จะเว้นไว้เป็นเครื่องสักการะบูชาถ้าเราเห็นนะเวลาที่เราเข้าไปวัดป่าบ้านตาดใช่ไหมแล้วก็จะไปกราบทางเดินจงกรมท่านนะแล้วก็หน้ากุฏิท่านก็จะมีที่วางดอกไม้เป็นพานวางไว้แม้ท่านจะไปแล้วแต่ก็ไม่มีใครเข้าไปอยู่นะแต่จะมีพระเนรไปทำความสะอาดดูแลเป็นสถานที่ล้ำลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นเองสร้างความปราบปลื้มปราโมทย์ใจให้เกิดขึ้นกับผู้นั้นนะนี่แค่เรากล่าวถึงท่านเนี่ยแค่เรากล่าวถึงท่านเราเองก็เกิดปราโมทย์ในใจปลื้มอยู่ในใจนะต้องอุบไว้ไม่อุบไว้นี่ร้องไห้นะต้องอุบไว้ก่อนนะพอพูดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยโอ้ยคือท่านเป็นผู้ที่สร้างประโยชน์ให้กับเราโดยตรงนะท่านสร้างประโยชน์ให้กับคนโดยกว้างเห็นไหมถ้าเปรียบเทียบนะเหมือนที่พูดถึงเรื่องปลาดาวเกยตื้นนะท่านจะไปโยนทำไมโยนไงก็ไม่หมดหรอกแต่มันมีคุณค่ากับตัวนี้นะที่ท่านทำนั่นนะเหมือนกันสิ่งที่ท่านทำมันมีคุณค่ากับคนนี้นะทำให้เราพ้นออกมาได้จากความกันดารในโลกนะเราพ้นออกจากขุมนรกมาได้เพราะอาศัยธรรมะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นเองเสียงสั่นเลยอุบไว้นะอุบไว้ได้รับประโยชน์จากคำสอนของท่านนะผ
พูดถึงทีไรมันก็กระเทือนใจกราบนมัสการครับขอถามหน่อยครับเราจะทำลายความเชื่อความไม่เชื่อด้วยวิธีใดที่ตรงต่อความจริงครับผมไม่ตัดสินนะเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามเนาะให้เราเรียนรู้ในการยอมรับโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปตัดสินอะไรนะเรียนรู้ในการยอมรับนะไม่ต้องวิจารณ์ไม่ต้องออกความเห็นไม่ต้องเปรียบเทียบเรียนรู้ในการยอมรับตามความเป็นจริงนะเดี๋ยวความเห็นความเชื่อหรือความไม่เชื่อนะมันก็จะขี้คายไปเองนะเพราะความจริงมันเกิดขึ้นตามความจริงอยู่แล้วนะเพราะความจริงนี้เกิดขึ้นตามความเป็นจริงอยู่แล้วเนาะกราบนมัสการครับกับขอโอกาสครับช่วงนี้เวลาผมใช้ชีวิตประจำวันจะเห็นลมชัดขึ้นในบางครั้งบางครั้งชัดเจนเห็นแค่ลมหายใจเฉยๆเวลาว่างเวลาวางความเห็นที่ว่านี้เป็นลมหายใจที่เข้าออกนี้คือลมหายใจออกจะทำให้ร่างกายสั่นเท่าเหมือนกลัวอะไรสักอย่างแต่จิตไม่ได้กลัวเพียงแต่มันจะออกจากลมมาสำรวจดูกายหยาบแล้วเราจะออกจากสภาวะตรงนี้เลยขอคำชี้แนะด้วยครับอย่าออกอย่าหนีเรียนรู้ในการเผชิญมันนะบางทีเราจะเจออารมณ์นะบางทีเราจะเห็นความกลัวบางทีเราจะเห็นความน้อยใจบางทีเราจะเห็นความเปล่าเปลี่ยวบางทีจะเห็นความหนาวบางทีจะเห็นความร้อนอย่าหนีมันให้เรียนรู้ในการเผชิญมันนะเรียนรู้ให้เผชิญมันเรียนรู้โดยที่เราไม่ต้องไปออกความเห็นไม่ต้องไปวิจารณ์ความตกใจก็ไม่พร้อมต่อการศึกษาความระวังตัวความตกอกตกใจก็ไม่พร้อมต่อการศึกษาถ้าเราพร้อมแล้วเราจะเรียนรู้ในการเผชิญไปได้เรียกว่ามันจะมีความตั้งมั่นกำลังของสมาธิก็เลยมีความสำคัญในการเรียนรู้ถ้าสมาธิเราไม่มีกำลังมันก็ยังโอนเอ็นอ่อนแอนอยู่แต่ถ้าเกิดว่าสติสมาธิมีกำลังมันก็จะตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอุปมาเปรียบเสมือนกับก้อนหินภูเขาหนาทึบไม่หวั่นไหวต่อลมที่พัดมาในทิศทั้งสี่นั่นเองครับอาจารย์ครับได้เวลาแล้วครับโอเคเนาะวันก่อนเมื่อวานก่อนเนาะได้ฟังครูบานินะพูดถึงครูบานินะก็ได้ฟังแล้วครูบานิที่อยู่ถ้ำแจ้งนะเขาไปนั่งฟังดูแล้วก็มันมีมุมมองของการเรียนรู้เราว่านะมีมุมมองของการเรียนรู้ที่จะเกิดประโยชน์ต่อการศึกษามากครูบานิพูดในแง่มุมที่ท่านเนี่ยได้เรียนรู้ผ่านการอยู่ร่วมกับครูบาอาจารย์ในแง่ต่างๆเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากลองไปฟังดูฝากพวกเราไปเรียนรู้ดูครูบานี่ถือว่ามีความงดงามในธรรมท่านจะมีความเคารพต่อครูบาอาจารย์มากทำอะไรจะระวังตัวอยู่ตลอดอยู่คนเดียวลองไปฟังแง่มุมของครูบานี่ดูวันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วเนาะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้
โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน สาธุ